ด้านหลังของเรานี่ก็คือโมเดลโรงเรือนจากไผ่สร้างมนค่ะไผ่สร้างมนนะคะเป็นไผ่ที่มีเนื้อหนาแข็งแรงทนทานนะคะนิยมนำมาทำเฟอร์นิเจอร์สร้างบ้านนะคะก็คือใกล้จะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราจะรอให้ไผ่นะคะมันแห้งนิดหน่อยนะคะตอนนี้เราก็ทำโครงอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเหลือเอาสแลมกับผ้ายางนะคะมาคลุมนะคะก็จะได้โรงเรือนอัจฉริยะของรถแล้วนะคะเสร็จไป 60% เหลืออีก 40% นะคะรอชมกันด้วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับโรงเรือนจากไผ่สร้างหมนนะคะอายุการใช้งานถ้าดูแลดีๆเนี่ยก็ 5-6 ปีเลย